วันนี้เราก็อยู่กับมิสเตอร์ว่านทีวีเช่นเคยเฮ้ยเล่นอะไรกันดีวะเล่นถ่ายคลิปอยู่เล่นอะไรดีลืมแนะนำเราอยู่กับเคสชาแนล CAKE ชาแนลคลิปอันแรกพี่เดียจักรยานนั่นคือใครไม่รู้ช่างแม่งเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์หลังบ้านไอเคไม่โดนแผลเมื่อวานไม่โดนผีหลอกไปเราไปโดนหลังบ้านกันเราไปดูหลังบ้านกันเราจะถ่ายคลิปหลังบ้านกันนะครับวันนี้เราจะมาดูของกระป๋องที่กองนั่นคือบ้านของผมตามที่บอกเมื่อคลิปเมื่อกี้เฮ้ยทุกคน